สวัสดีครับผมสติสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำต่อจากคลิปที่แล้วที่ได้ทดสอบนะครับตัวชุดขยายตัวนี้ไปนะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการประกอบนะครับเป็นลำโพงซึ่งมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมก็ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับต่อไปผมมีทำการประกอบนะครับไปดูครับ
ครับต่อไปนะครับผมก็จะทำการทดลองเปิดเพลงดูนะครับว่าเสียงจะดีหรือไม่นะครับไปดูครับ The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. But come on, strip that down for me, baby. Now there's a lot of people in the crowd, but only you can dance for me. Cause I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. Body like a back road, driving with my eyes closed. I know every curve like the back of my hand. I'm way too good at goodbye. I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I was enough, but I got issues. หลังจากที่ผมทดลองเปิดเสียงเพลงไปนะครับขยายตัวนี้ก็เสียงดีใช้ได้ซึ่งถ้าใครนะครับสนใจอุปกรณ์ต่างๆที่ผมใช้ในการทำนะครับผมไว้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ